สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์กันที่บีชแคมป์นะครับบางพระชลบุรีนะครับผมตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับหาดวรรณภาเลยนะครับไม่ไกลกันเลยครับเป็นการมาครั้งแรกเลยนะครับสำหรับร้านนี้เรายังไม่รู้อะไรเลยครับแต่พอมาถึงวิวสวยมากนะครับทุกคนบรรยากาศก็ดีครับวันนี้เรามาเหมาะมากเลยครับแดดไม่มีเลยครับทุกคนเรามาถึงตอนช่วง 11 โมงพอดีนะครับทุกคนตอนนี้แดดล่มนะครับเราก็เลยต้องรีบกางทับเดี๋ยวกางทับกับเต็นท์เสร็จนะครับเราจะมาพาเพื่อนๆไปดูลานกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
เนี่ยครับทุกคนผมจะพามาดูร้านนะครับตัวนี้จะเป็นบริเวณสำหรับกางเต็นท์ทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือของผมจะอยู่ด้านหน้านะครับราคาประมาณ300 บาทนะครับทุกคนก็คือตรงอื่นก็จะลดหลั่นกันมานะครับทุกคนเนาะถ้าส่วนด้านหน้าก็จะ300ผมพามาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำตรงนี้จะมีทั้ง2ฝั่งนะครับด้านหลังนะครับผมอันนี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงพี่เขากำลังทำความสะอาดอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นห้องน้ำผู้ชายเนาะจะมีโถส้วม2 โถนะครับแล้วก็มีฝักบัวในตัวนะครับผมแล้วก็จะมีห้องอาบน้ำแยกอยู่1ห้องนะครับผมแล้วก็จะมีโถฉี่อยู่2 โถนะครับสำหรับห้องน้ำผู้ชายนะครับทุกคน Overflowing grace, unending love, a gift from heaven sent from above. With every breath I sing your praise, for you are faithful all my days. In my weakness, you make me strong.In my wandering, you bring me home. Every trial, you guide me through. Forever, Lord, I'll trust in you. Nothing compares to the love